ที่เหลือก็ต้องรอลูกค้ามาสินะฉะนั้นเล่นโทรศัพท์ก่อนว่าแต่ลืมถามพี่เขาไปว่าออกอากาศกี่โมงไม่เป็นไรเรามีโทรศัพท์โทรหาพี่ครับกรีนฮัลโหลพี่ออกอากาศกี่โมงอะไรนะออกอากาศกี่โมงพี่เช้าตอน7 โมงเริ่มกะตอนเที่ยงคืนโอเคครับแค่นี้แหละลูกค้าผมว่าลูกค้าน่าจะมาแล้วผมเห็นใครเดินมาแต่ไกลเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับรับอะไรดีครับ ขอไก่ย่างที่ไก่ย่างใช่ไหมครับได้ครับรอแป๊บนะครับนี่เหมือนคนจะสอนนี่เรื่องกับรันด้วย